ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ครัวบ้านเรือนนะคะพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้อากาศดีเนาะคิดว่าทุกคนก็คงมีแพลนและว่าเดี๋ยวจะต้องทำบาร์บีคิวกันแน่ๆทีนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วดีกว่าเพราะว่ามันเหมาะกับพวกปิ้งย่างบาร์บีคิวเนาะกินกับอะไรก็อร่อยเนาะอันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศบ้านริมน้ำของเรานะคะจะแบบชิลๆนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะเรามาดูกันในส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำปลาแท้นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็จะมีซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ2ช้อนโต๊ะอันนี้จริงๆตามสูตรดั้งเดิมเนี่ยเขาจะไม่ใส่ซอสฝาเขียวเขาจะใส่แต่น้ำปลาแต่ว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวของเบนซ์เพราะว่าบางทีใส่น้ำปลาอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้มีกลิ่นคาวมากเกินไปนะคะก็ใครไม่มีซอสฝาเขียวก็ใส่แต่น้ำปลาก็ได้นะคะก็เพิ่มส่วนผสมตรงนี้ไปเพิ่มเอาที่น้ำปลาแทนนะคะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ3ช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีน้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวนี้2ช้อนโต๊ะนะคะข้าวคั่ว2ช้อนโต๊ะต้นหอมซอยอันนี้ประมาณ10กรัมนะคะหรือว่าประมาณต้นหนึ่งอะค่ะซอยเล็กๆแล้วก็ใบสะระแหน่นะคะประมาณ5ใบอันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วก็จะมีผักชีนะคะประมาณ10กรัมนะคะถ้ามีใครมีผักชีใบเลื่อยก็ใช้ผักชีใบเลื่อยได้นะคะแล้วก็จะมีหอมแดงซอยนะคะอันนี้ก็จะประมาณหัวหนึ่งที่เบ้นหั่นไว้แต่ว่าบางทีก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวเล็กหัวใหญ่เนาะก็ตวงแล้วก็ประมาณ30กรัมนะคะถามว่ามีวิธีรัดไหมที่มันจะซอยให้มันเร็วๆแล้วก็ง่ายๆสะดวกอันนี้มีนะคะก็ให้ผัวซอยให้เนาะ ขำๆเนาะทีนี้ก็มาส่วนผสมสำคัญของเรานะคะก็จะมีพริกป่นนะคะอันนี้เนี่ยถ้าใครได้พริกป่นที่คั่วแล้วตำเองเนี่ยมันจะอร่อยมากกว่าเนาะอันนี้เนี่ยเบนเอามาจากที่บ้านตอนที่กลับไทยแล้วให้แม่คั่วแล้วตำเอาไว้ให้นะคะแล้วก็ส่วนผสมที่สำคัญอีกอย่างของเราก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะคะคืออันนี้เนี่ยจะทำให้รสชาติของซอสเราเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้นนะคะเนี่ยถ้าเราจะดูน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะให้สังเกตดูเลยว่าเอามาทิ้งไว้ข้างนอกเนี่ยมันจะบิได้ง่ายๆนะคะบางทีเนี่ยที่เราเห็นน่ะที่เขาขายกันตามตลาดเนี่ยเขาส่วนใหญ่ตอนนี้เขาจะผสมน้ำตาลทรายกันเข้าไปถามว่าถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บเนี่ยใช้น้ำตาลทรายแทนได้ไหมมันก็ได้นะคะก็ถ้าเกิดใช้น้ำตาลทรายเนี่ยก็ให้ใช้น้ำตาลทรายที่มันไม่ขัดสีดีกว่ามันจะอร่อยกว่าเริ่มทำนะคะใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำลงไปเลยค่ะน้ำปลาซอสนะคะน้ำมะขามเปียกก็น้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บใส่เข้าไปเดี๋ยวเรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะคนไปเรื่อยๆให้มันละลายนะคะนี่ในน้ำเนี่ยปลาโดดในน้ำเนี่ยมีปลาเยอะเลยนะคะเนี่ยบางทีเห็นตัวใหญ่ๆขึ้นมาเยอะถามว่ามีจระเข้ไหมไม่มีนะคะที่เนี่ยแต่ว่ามีเหี้ยอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยขำอัธรสระหว่างคนก็มาเรียนภาษาดัตช์วันละคำแล้วกันอันนี้เริ่มจากคำว่าทักทายก่อนเนาะทักทายที่นี่ก็ฮัลโหล
แล้วก็มีหอยเนาะ ตอนไปเรียนนี่จำได้แม่นเลย3 คำถ้าเกิดว่าคำว่าสวยนี่ก็หมอยหมอยนี่คือสวยนะคะแล้วคำว่าเวลาจะลากันก็ดากเนาะไปเรียนไงเป็นคนจันไรไงจำได้3 คำหอยหมอยดากเนี่ยคนจนมันละลายเข้ากันดีแล้วนะคะแตะชิมนิดนึงว่า มันใช่รสชาติที่เราต้องการไหมจริงๆอ่ะส่วนผสมพวกน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวน้ำมะขามเนี่ยมันไม่ได้มีความตายตัวเราก็สามารถเพิ่มรสชาติเติมเข้าไปได้เพิ่มน้ำปลาเพิ่มน้ำตาลอะไรเข้าไปนะคะแต่รสชาติเนี่ยมันจะต้องมีความเปรี้ยวนำแล้วเค็มแล้วก็เผ็ดเนาะอันนี้เสร็จแล้วก็จะใส่พวกหอมแดงเข้าไปเลยค่ะเฮ้ยใส่หอมแดงเข้าไปแล้วก็จะเป็นหอมซอยนะคะแล้วก็ผักชีคือใส่ส่วนผสมที่เหลือเข้าไปเลยค่ะพริกป่นคนให้มันละลายไปเลยจากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วเข้าไปค่ะใส่โอ้ยลืมใส่สะระแหน่ใส่สะระแหน่โรยหน้าไปฮ่าใครไม่ชอบให้ซอสมันข้นไปก็ลดส่วนผสมของข้าวคั่วได้นะแต่ว่านี่เป็นคนชอบแบบจิ้มแล้วให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก็เลยใส่ข้าวคั่วเยอะหน่อยแล้วมันหอมอ่ะนี่เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วง่ายๆเนาะเดี๋ยวเราไปกินกับไก่ย่างกันอร่อยแน่อาหารเราเสร็จแล้วนะคะวันนี้ได้ไก่ย่างมาด้วยนี่ดูน่ากินเนาะนี่แล้วก็จะมีข้าวเหนียวด้วยเดี๋ยวเราก็จะกินกับน้ำจิ้มที่เราเพิ่งทำเสร็จกันนุบดูดิเนี่ยนี่เดี๋ยวจะลองชิมพอมาจิ้มแล้วเป็นยังไงสุดยอดอร่อยสุดยอดเลยเนี่ยอร่อยก็ง่ายๆไปลองทำตามดูง่ายๆแล้วก็ถ้าน้ำจิ้มเรามีเหลือเยอะเนี่ยเอาไปจิ้มกับเอาไปทำน้ำจิ้มจุ่มได้แล้วก็ถ้าเรากลัวมันจะเสียเนี่ยเอาไปอุ่นในหม้อก่อนที่เราจะเก็บเข้าตู้เย็นเก็บได้เป็นเดือนเลยแล้วก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากเมนูนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำเมนูต่อไปเป็นแบบฟิวชั่นถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันอันนี้ว่าจะทำอะไรเนาะอันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ